มาตกปลาที่ฝ่ายท่ามะขามนะครับเนี่ยโดนแล้วครับโดนครับมาหรืออะไรครับมาครับเราเก็บสายเร็ว เรียบร้อยครับแล้วโอ้ ได้ตัวที่มาแล้ววันนี้ไม่ผิดหวัง โอ้โหแน่นอนเลยต้องขอบอาเทโปนะครับ2 ตัวไซส์ประมาณสัก3 โล